เปิดตัว Infinix Hot 11 และ Hot 11s มือถือรุ่นกลางราคาประหยัดมาพร้อมแบตเตอรี่สุดอึดพร้อมกล้องถ่ายวิดีโอแบบโบเก้ในราคาเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทสวัสดีค่ะนี่คือช่องนานาเทคช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและแกดเจ็ตค่ะเปิดตัว Infinix Hot 11 และ Hot 11s มือถือรุ่นกลางราคาประหยัดInfinix เปิดตัวสมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นใหม่ค่ะกับ Hot 11 และ Hot 11s โดดเด่นด้วยโหมดวิดีโอโบเก้และกล้องหน้ามุมกว้างพิเศษพร้อมไฟแฟลชโดยมีราคาเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทโดยสำหรับในรุ่น Infinix Hot 11 นะคะมาในดีไซน์ Wave Flow ค่ะซึ่งโชว์ลวดลายฝาหลังแบบคลื่นด้านหน้านะคะมีจอ IPS LCD ขนาดใหญ่ 6.78 นิ้วซึ่งมีความละเอียดแบบ Full HD+ โดยสามารถแสดงผลอย่างลื่นไหลนะคะด้วยอัตรา refresh rate 90 Hz โดยมาพร้อมชิปเซ็ตประมวลผล MediaTek Helio G88 พร้อมหน่วยความจำแรมขนาด4 GB และ ROM 64 GB โดยจะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จไว 18 วัตต์ นอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมระบบเสียงแบบลำโพงคู่โดยในด้านของการถ่ายภาพนะคะ Infinix Hot 10s ค่ะมาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัวประกอบด้วยกล้องเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลกล้องตัวที่ 2 ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลและกล้องตัวที่ 3 AI เลนส์นะคะที่สามารถถ่ายวิดีโอ Slow Mo Time Lapse และเปิดเอฟเฟกต์โบเก้บนวิดีโอได้ค่ะส่วนกล้องหน้านั้นจะมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซลพร้อมไฟแฟลชและโหมดมุมกว้างสำหรับถ่ายภาพเซลฟี่หมู่โดยสำหรับ Infinix Hot 11s นะคะรองรับทั้งการสแกนใบหน้าและการสแกนลายนิ้วมือค่ะโดยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย XOS 7.6 สำหรับ Infinix Hot 11 รุ่นมาตรฐานนะคะจะวางจำหน่ายแบบออนไลน์บนเว็บไซต์ Flipkart เท่านั้นค่ะโดยมีสเปคที่ใกล้เคียงกับ 11s โดยมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.6 นิ้วความละเอียดแบบ Full HD+ โดย CPU ของรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อม CPU MediaTek Helio G70 พร้อมหน่วยความจำแรมขนาด4 GB และ ROM ขนาด64 GB แบตเตอรี่ความจุ 5,200 มิลลิแอมป์พร้อมระบบลำโพงคู่ในตัวส่วนกล้องถ่ายภาพของ Infinix Hot 11 นะคะจะมาพร้อมกล้องหลัง 2 ตัวค่ะเลนส์หลักมีความละเอียด 13 ล้านพิกเซลพร้อม AI เลนส์นะคะที่สามารถบันทึกวิดีโอแบบโบเก้ได้โดยสามารถถ่ายในโหมด Slow Mo และ Time Lapse ได้ในแบบรุ่น 11s ค่ะส่วนกล้องหน้านั้นจะมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซลพร้อมไฟแฟลชเช่นเดียวกันโดยราคาวางจำหน่ายนะคะของ Infinix Hot 11 ค่ะจะมีราคาอยู่ที่ 8,999 รูปีหรือประมาณ 4,000 บาทและในรุ่น Infinix Hot 11s นะคะมีราคาอยู่ที่ 1999 รูปีหรือประมาณ 5,000 บาทค่ะโดยทั้ง2รุ่นนะคะจะวางจำหน่ายในอินเดียตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไปส่วนการวางจำหน่ายในประเทศไทยนะคะและประเทศอื่นๆยังไม่มีข้อมูลในณขณะนี้ค่ะ